มาโคโปโลพ่อค้านักเดินทางและนักสำรวจชาวเวนิสคือผู้ที่เดินทางจากอิตาลีผ่านเส้นทางสายไหมเข้าสู่ดินแดนตะวันออกในยุคของกุบไลคานเขาได้ทำการบันทึกการค้นพบที่สำคัญนี้ให้เป็นประโยชน์มากมายต่อคนรุ่นหลังและในวันนี้อับดุลไททูบจะพาไปค้นหาข้อเท็จจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับชีวิตของมาโคโปโลและการเดินทางของเขาจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. บันทึกการเดินทางชื่อดังของเขาถูกเขียนขึ้นในคุกมาโคโปโลนั้นเป็นที่รู้จักและถูกจดจำด้วยเรื่องเล่าที่น่าตื่นเต้นและเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากสำหรับหนังสือเกี่ยวกับการเดินทางไปยังทิศตะวันออกของเขาหรือที่รู้จักกันในชื่อ The Travels of Marco Polo หรือการเดินทางของมาโคโปโลแต่ที่น่าแปลกก็คือบันทึกห่วงปีแห่งการเดินทางอย่างอิสระของเขาในฐานะนักสำรวจนี้ถูกเขียนขึ้นในขณะที่เขากำลังอยู่หลังลูกกรงในปี 1298 เป็นเวลา 3 ปีหลังจากที่เขากลับมาจากการเดินทางเขาถูกจับข้อหานำเรือของเวนิสเข้าสู่สมรภูมิรบกับเมืองคู่อริอย่างเจนัวในขณะที่อยู่ในคุกเขาได้พบกับรัสติเชลโล ดาบิซาเพื่อนที่ถูกคุมขังด้วยกันซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะนักเขียนแนวความรักโรแมนติกที่มีพรสวรรค์ด้วยความกระตือรือร้นที่จะบันทึกเรื่องราวของเขาในฐานะนักเดินทางมาโคโปโลจึงถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของเขาให้กับรัตติเชลโลซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้เขียนให้และเมื่อถึงเวลาที่พวกเขาได้รับการปล่อยตัวออกมาในปี 1299 ชายทั้งสองคนนี้ก็ได้ทำหนังสือที่ทำให้มาโคโปโลเป็นชื่อที่ถูกจารึกไปตลอดกาล2. เขาไม่ใช่ชาวยุโรปคนแรกที่เดินทางไปเอเชียมาโคโปโลนั้นอาจจะเป็นนักเดินทางสู่ตะวันออกไกลที่มีเรื่องราวมากที่สุดแต่เขาก็ไม่ใช่คนแรกที่ไปเยือนเอเชียในช่วงทศวรรษที่ 1240 นักบวชชาวฟรานซิสกันอย่างจิโอวานนี ดาเปียน เดคาปินีได้เดินทางไปถึงประเทศจีนและได้เข้าเฝ้าขันผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวรรดิมองโกซึ่งก็เป็นเวลา 20 ปีก่อนที่มาโคโปโลจะเริ่มเดินทางออกจากยุโรปและในช่วงทศวรรษที่ 1250 วิลเลียมแห่งรูบรุกก็ได้เดินทางไปยังตะวันออกเช่นกันเพื่อทำภารกิจเปลี่ยนชาวมองโกให้นับถือศาสนาคริสต์ยังมีอีกหลายคนที่เดินทางไปยังเอเชียก่อนเขาซึ่งก็รวมไปถึงพ่อและลุงของเขาเองอีกด้วย 3. เขาไม่เคยรู้จักพ่อของตนเองจนได้เริ่มการสำรวจด้วยกันไม่กี่เดือนก่อนมาโคโปโลจะเกิดในปี 1254 พ่อของเขานิโคโลและลุงของเขามาเฟโอได้เดินทางออกจากอิตาลีเพื่อไปค้าขายในเอเชียต่อมาสองพี่น้องก็ได้เดินทางกลับมาที่เวนิสในปี 1269 และในตอนนั้นมาโคในวัย 15 ปีก็ได้พบกับพ่อตนเองที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนแม้ว่าพ่อจะเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเขาแต่มาโคโปโลก็ได้เข้าร่วมการเดินทางครั้งที่ 2 ของพวกเขาที่ยาวนานมากขึ้นในปี 1271 แม้ว่าเดิมทีพวกเขาจะวางแผนไปพักแรมในตะวันออกไกลเพียงแค่ช่วงสั้นๆแต่ในที่สุดแล้วชายทั้ง 3 คนก็ได้เดินทางไปเอเชียด้วยกันเป็นเวลานานกว่า 20 ปีเลยทีเดียว 4. เขาเป็นทูตของผู้ปกครองแห่งมองโกมาโคโปโลเป็นพ่อค้าที่คอยซื้อขายของหายากเช่นผ้าไหมอัญมณีและเครื่องเทศแต่การเดินทางอันยาวนานของพวกเขาก็เป็นมากกว่าภารกิจการค้ามาโคมาเฟโอและนิโคโลยังได้รับการว่าจ้างให้เป็นทูตของฮ่องเต้กุบไลคานแห่งมองโกอีกด้วยเนื่องจากการสานสัมพันธ์ในการเดินทางครั้งก่อนหน้านี้ของทั้งพ่อและลุงของมาโคโปโลด้วยความไว้วางใจและการอารักขากุบไลคานเป็นอย่างดีก็ทำให้มาโคโปโลได้เป็นทูตคนโปรดจึงทำให้เขาสามารถไปที่ไหนก็ได้อย่างอิสระภายในพรมแดนของจักรวรรดิมองโกสิ่งนี้จึงทำให้การเดินทางเข้าสู่เอเชียของเขาไม่เพียงแต่จะเป็นพ่อค้าเร่ร่อนเท่านั้นแต่ยังเป็นแขกผู้มีเกียรติของมหาคานผู้ยิ่งใหญ่อีกด้วย 5. การเข้าใจผิดว่าสัตว์บางชนิดที่เขาเห็นเป็นสัตว์ในตำนานหลังจากที่เขากลับมาจากเอเชียมาโคโปโลก็ได้บันทึกการเผชิญหน้าของเขากับสัตว์ที่ไม่คุ้นเคยเช่นช้างลิงและจระเข้อย่างละเอียดถี่ถ้วนเขาได้อธิบายว่าจระเข้มีความคล้ายกับงูขนาดใหญ่ที่มีกรงเล็บแหลมคมซึ่งสามารถกลืนคนได้ในครั้งเดียว
ว่ากันว่านักเดินทางจากตะวันตกมักจะสับสนเมื่อได้พบเจอกับสัตว์ที่แปลกตาและมักจะแยกไม่ออกกับสิ่งมีชีวิตจากนิทานปรัมปราในตำนานมีชาวยุโรปกลุ่มหนึ่งที่มองเห็นแรดจากเอเชียทางด้านมาโคโปโลยังคิดว่าสัตว์ที่มีเขานั้นเป็นยูนิคอร์นด้วยซ้ำ 6. เขาเป็นชาวยุโรปกลุ่มแรกที่อธิบายถึงเทคโนโลยีขั้นสูงที่พบในจีนมาโคโปโลทำให้ชาวตะวันตกรับรู้ถึงสิ่งประดิษฐ์ของจีนมากมายผู้อ่านหนังสือของเขาหลายคนจะได้เข้าใจถึงแนวคิดเรื่องเงินกระดาษที่ซึ่งต่อมาโดยเฉพาะในยุโรปก็พบได้ในช่วงหลายปีหลังจากที่เขากลับมาเขายังบรรยายถึงถ่านหินที่ก็ไม่ได้ถูกใช้อย่างแพร่หลายในยุโรปจนกระทั่งถึงศตวรรษที่ 18 และเขาอาจจะเป็นคนที่นำแว่นสายตาเข้าสู่ดินแดนตะวันตกด้วยซ้ำในขณะเดียวกันเขาก็ให้คำอธิบายที่ละเอียดที่สุดในประวัติศาสตร์ของระบบไปรษณีย์มองโกตั้งแต่เครือข่ายจุดตรวจไปจนถึงการให้บริการขนส่งที่ซับซ้อนซึ่งไม่น่าแปลกใจที่ทำให้กุ๊ปไลคานประสบความสำเร็จในการปกครองอาณาจักรอันกว้างใหญ่ของเขา 7. เขาเกือบจะไม่รอดออกไปจากเอเชียหลังจากการเดินทางอันยาวนานหลายทศวรรษและหลายครั้งที่รอดชีวิตจากภัยอันตรายไปได้แต่มาโคโปโลก็ต้องพบกับอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดเมื่อพวกเขาพยายามที่จะกลับไปอิตาลีด้วยความกังวลของกุ๊ปไลคานว่าการจากไปของทูตจากตะวันตกจะทำให้ตัวเขาดูอ่อนแอเขาจึงปฏิเสธที่จะปล่อยตัวทูตที่เขาโปรดปรานออกจากการดูแลของเขาไปในปี 1292 มาโคโปโลได้รับอนุญาตให้ออกไปจากอาณาจักรของข่านเมื่อพวกเขาตกลงที่จะพาเจ้าหญิงมองโกไปยังเปอร์เซียด้วยเส้นทางทางทะเลในขณะที่พวกเขาทำการส่งเจ้าหญิงสำเร็จพวกเขาก็ได้เดินทางกลับไปยังเวนิสบ้านเกิดแต่ว่าภารกิจนี้ก็เป็นส่วนที่อันตรายที่สุดในการเดินทางซึ่งเขาได้เขียนในบันทึกในภายหลังว่าสมาชิกในกลุ่มของเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้รอดชีวิตจากการเดินทางทางทะเลที่อันตรายซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายร้อยคน 8. คนสมัยนั้นเชื่อว่าเรื่องราวของเขาเป็นเรื่องโกหกคำอธิบายโดยละเอียดของมาโคโปโลเกี่ยวกับพระราชวังที่ซานาดูและความมหัศจรรย์มากมายของตะวันออกซึ่งอาจจะมากเกินไปสำหรับผู้อ่านบางคนที่จะเชื่ออันที่จริงเมื่อตอนที่เขาแก่ชราแล้วชาวเวนิสที่เป็นเพื่อนกับเขาบางคนยังคิดว่าเขาเป็นนักเล่านิทานอีกด้วยผู้อ่านบางคนก็มีเหตุผลบางอย่างที่จะสงสัยในตัวมาโคโปโลและรัตติเซโลนักเขียนของเขาว่ามีแนวโน้มที่จะพูดเกินจริงสำหรับการเดินทางที่เกินจินตนาการแต่ในขณะที่นักประวัติศาสตร์สมัยใหม่ส่วนใหญ่ก็ยังคงเชื่อว่าหนังสือของเขานั้นเป็นความจริงขณะที่บางคนกลับมองว่าเป็นงานที่แต่งขึ้นมาและอ้างว่ามาโคโปโลไม่เคยไปถึงจีนด้วยซ้ำสำหรับตัวเขาเองก็ไม่เคยออกมายอมรับว่าเป็นเรื่องโกหกแม้แต่ครั้งเดียวแม้แต่ช่วงชีวิตก่อนตายบนเตียงเขายังยืนยันก่อนที่จะสิ้นลมหายใจว่าผมไม่ได้เล่าเรื่องราวอีกครึ่งหนึ่งที่ได้พบเพราะผมรู้ว่าเล่าไปก็ไม่มีใครเชื่อต่อมาเขาก็มีอิทธิพลอย่างมากต่อนักสำรวจคนอื่นๆรวมถึงคริสโตเฟอร์โคลัมบัสอีกด้วย